สวัสดีค่ะ I am มะลิสุภาใสสวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่มะลิอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะพี่มะลิจะพาเพื่อนๆมาชมหาดป่าไหลนะคะค่ะที่นี่ก็จะเป็นที่เหมือนกับว่าเขาเลี้ยงปลานะคะเพื่อนๆค่ะฝนตกด้วยนะคะวันนี้นะคะเพื่อนๆแต่พี่มะลิก็จะพาเพื่อนๆชมนะเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยนะคะโอเคค่ะค่ะเพื่อนๆชมเอากับพี่มะลินะคะที่นี่หาดป่าหลายค่ะจะเป็นเรือที่เขาไปที่นู่นนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเขาจะเลี้ยงปลานะคะเห็นไหมคะเป็นหลังคาอยู่นู่นเพื่อนๆชมเอากับพี่มะลินะคะก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราชมไปด้วยกันนะคะในรอบๆบริเวณนะคะเพื่อนๆก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะค่ะที่นี่จะมีเจ้าของเทียบท่านะคะเพื่อนๆค่ะลุงท่านก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเราชมไปพร้อมกันเลยนะคะค่ะที่นี่ก็จะเป็นทะเลเหมือนกันนะคะทะเลอันดามันเห็นไหมคะเพื่อนๆเรือโจดไกลอยู่นู้นค่ะก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะชมเอากับพี่มะลินะคะวันนี้อากาศจะครึ้มนะคะเพื่อนๆเพราะว่าฝนตกรินนะคะค่ะแต่พี่มะลิก็จะถ่ายให้เพื่อนๆชมไปด้วยกันนะคะก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะเราชมไปด้วยกันนะคะโอเคค่ะค่ะเพื่อนๆบริเวณหาดป่าหลายก็จะมีร้านอาหารแบบนี้นะคะค่ะเพื่อนๆแต่วันนี้ฝนตกรินนะคะก็จะเลยออกมาลักษณะแบบนี้นะคะก็คือตะแคงเก้าอี้ไว้ก่อนเนาะค่ะเพราะว่าวันนี้พี่มะลิมาถ่ายคลิปวิดีโอฝนตกรินนะคะเพื่อนๆบรรยากาศก็จะครึ้มเนาะเพื่อนๆชมเอากับพี่มะลินะคะที่จริงหาดป่าหลายที่นี่จะสวยงามมากค่ะถ้าแดดออกนะคะค่ะเราจะได้มองเห็นท้องฟ้าแล้วก็วิวทะเลที่สวยงามนะคะเห็นไหมคะที่นี่เขาจะมีร้านอาหารเพียบพร้อมไว้สำหรับนักท่องเที่ยวหรือลูกค้าที่เข้ามาเที่ยวที่นี่นะคะก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆชมเอากับพี่มะลินะคะบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนตกรินนะคะวันนี้แต่พี่มะลิก็ถ่ายให้ดูนะเพื่อนๆเราชมเอาไปพร้อมๆกันเลยนะคะโอเคค่ะที่จริงตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเดินข้ามไปนู่นนะคะเพื่อนๆแต่วันนี้ฝนตกเนาะค่ะพี่มะลิก็เลย ไม่ได้พาเดินไปจนสุดนู้นนะคะเราชมเอาไปแบบนี้แล้วกันนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ก็สวยงามอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยววันไหนแดดออกพี่มะลิจะพามาถ่ายให้ดูใหม่อีกนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราชมหาดปลาไหลกับพี่มะลิกันเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้พี่มะลิจะถ่ายเพื่อนๆชมนิดเดียวนะคะค่ะเพราะว่าฝนตกเนาะฝนรินนิดหน่อยนะคะค่ะไม่สะดวกในการถ่ายคลิปนะคะเพื่อนๆต้องขอโทษด้วยนะคะเราชมกันไปแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมคลิปวิดีโอในวันนี้ติดตามชมคลิปวิดีโอหน้าได้ใน I am มะลิสุภาใสได้นะคะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ